แมวน้อยน่ารักตัวนี้กำลังเจออะไรในความมืดในค่ำคืนที่เงียบสงบลูกแมวตัวน้อยกำลังหลับไหลอย่างมีความสุขทันใดนั้นเสียงประหลาดก็ดังก้องขึ้นแมวน้อยตกใจกลัวความกลัวคืบคลานเข้ามาปกคลุมแมวน้อยค่อยๆย่องไปตามเสียงที่ชวนขนลุกเขาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและเธอพยายามหลบซ่อนตัวหวังว่าจะพ้นจากสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นในความมืดมิดแสงแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้นนักสืบเหมียวเดินเข้ามาอย่างสงบนิ่งเขาคือผู้ที่จะไขปริศนาแห่งค่ำคืนนี้โดยแว่นขยายคู่ใจก็เผยเสียงปริศนานั้นมันเป็นเพียงหนูตัวจิ๋วที่กำลังแทะกรอบลูกเก่าๆเท่านั้นเองความกลัวทั้งหมดมาลายหายไปแทนที่ด้วยความโล่งใจและอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นแมวน้อยโอบกอดกับนักสืบเหมียวผู้เป็นที่พึ่งของเธอในค่ำคืนนี้อบอุ่นหัวใจไหมกดไลค์และแชร์ได้เลย